วัสดีค่ะน้องๆพี่ดิงนะคะณัฐนิดาเทพพันธ์กุลงามค่ะสอนวิชาเคมีนะคะตอนนี้พี่ดิงก็มีประสบการณ์สอนนะคะมากกว่า12ปีแล้วนะคะแล้วก็จะสอนเคมีทุกสนามสอบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น IGCSE SAT นะคะ O Level A Level และอื่นๆอีกมากมายนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ดิงก็จะสอนพื้นฐานเคมีนะคะซึ่งน้องๆสามารถเอาไปใช้สอบได้นะคะทั้งระดับม.ต้นและระดับม.ปลายเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันดีกว่าค่ะว่าวันนี้พี่นิ่งจะสอนอะไรบ้างนะคะเริ่มที่พื้นฐานอันแรกเลยเนาะก็คือตารางธาตุนั่นเองก่อนอื่นนะคะเด็กๆจะต้องรู้จักกับคำว่าธาตุก่อนว่าธาตุคืออะไรนะคะธาตุนะในภาษาไทยเราเรียกว่าธาตุแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้คำว่า element นะคะก็คือเขาจะเป็นสารบริสุทธิ์อันนี้คือนิยามเขาจะเป็นสารบริสุทธิ์นะคะที่เขาเนี่ยจะไม่สามารถแบ่งแยกเป็นสารอื่นๆได้อีกแล้วนะยกตัวอย่างเช่นพี่นิ้งบอกว่าพี่นิ้งมีตัว C อะตอมของ C ก็คือคาร์บอนถูกไหมคะ C ก็คือคาร์บอนมี C ตัวที่1มี C ตัวที่2นะคะมี C ตัวที่3นะตรงเนี้ยพี่นิ้งจะถือว่าเขาเป็นธาตุคาร์บอนทั้งหมดเลยนะคะเป็นธาตุคาร์บอนทั้งหมดเลยหรืออย่างเช่นตรงนี้พี่นิ้งบอกว่าพี่นิ้งมีไนโตรเจนตัวที่1นะคะไนโตรเจนตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5กลุ่มก้อนนี้ทั้งก้อนก็เรียกว่าธาตุไนโตรเจนเช่นกันนะคะซึ่งธาตุเนี่ยเขาก็จะมีหน่วยที่เล็กที่สุดที่ชื่อว่าอะตอมนั่นเองนะคะที่ชื่อว่าอะตอมยกตัวอย่างเช่นตรงนี้เป็นธาตุคาร์บอนมีตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ในแต่ละตัวตรงนี้นะคะเขาก็จะเรียกว่าอะตอมนั่นเองเพราะฉะนั้นนิยามของคำว่าอะตอมก็คือสิ่งที่เล็กที่สุดนะคะสิ่งที่เล็กที่สุดของธาตุนั่นเองนะสิ่งที่เล็กที่สุดของธาตุนั่นเองซึ่งภายในอะตอมเนี่ยเราก็จะมีสิ่งที่บรรจุอยู่ข้างในที่เล็กกว่าอะตอมอีกนะคะนั่นก็คือโปรตอนนิวตรอนและอิเล็กตรอนนั่นเองเด็กๆหลายคนน่าจะเคยได้ยินแล้วแหละพี่หนิงเชื่อว่าต้องเคยได้ยินเนาะโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนแต่เจ้า3ตัวเนี้ยอยู่ตรงไหนมีหน้าที่ทำอะไรและเราดูยังไงว่าแต่ละตัวเนี่ยมีโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนกี่ตัวนะคะเดี๋ยวจะสอนในวันนี้อีกทีหนึ่งเนาะเพื่อที่ว่าจะให้น้องๆสามารถไปดูในตารางธาตุได้ถูกต้องว่าไอ้เลขที่อยู่ด้านบนเลขที่อยู่ด้านล่างดูยังไงนะคะคราวนี้โปรตอนเริ่มที่ตัวแรกเลยโปรตอนหรือ P บวกเราสามารถใช้สัญลักษณ์เป็น P บวกได้เลยนะคะเป็นการแสดงถึงประจุบวกนะคะเป็นการแสดงถึงประจุบวกนะภาษาอังกฤษเขาก็จะเขียนแบบนี้ PROTON นะคะเป็นประจุบวกที่อยู่ในอะตอมนะคะถัดมาอันที่2นิวตรอนตามชื่อเลยค่ะนิวตรอนถ้าเคยได้ยินคำว่า neutral จะแปลว่ากลางถูกไหมคะเช่นเดียวกันค่ะนิวตรอนก็คืออนุภาคที่เป็นกลางทางไฟฟ้านั่นเองเพราะฉะนั้นการที่เขาเป็นกลางเนี่ยเราก็จะเป็น N0 แบบนี้นะคะ N0 และตัวสุดท้ายอิเล็กตรอนเนี่ยตัวเขาจะเป็นประจุลบนะคะเพราะฉะนั้นตัวย่อของเขาก็เลยเป็น E ลบคราวนี้เราลองมาดูสัญลักษณ์ธาตุกันนิดหนึ่งเพื่อที่จะดูว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนยังไงบ้างนะคะเวลาที่น้องเจอสัญลักษณ์ธาตุในตารางธาตุซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นสัญลักษณ์ธาตุชนิดหนึ่งแล้วก็มีตัวเลขที่อยู่ด้านบนและด้านล่างถูกไหมคะยกตัวอย่างเช่นพี่นิ้งมี Na11 23 Na ย่อมาจากโซเดียมนะคะ Na ย่อมาจากโซเดียมเคยสงสัยไหมว่า11ตรงนี้และ23ตรงนี้บอกอะไรกับเราบ้างนะคะตรงนี้พี่จะขอจำลองเป็น x นะเป็นธาตุ x ซึ่งเลขข้างล่างนะคะเลขข้างล่างก็คือ atomic number นะคะหรือเลขอะตอมนั่นเองเป็นการบอกจำนวนโปรตอนเท่านั้นเลยไม่ใช่อันอื่นเลยนะต้องเป็นโปรตอนเท่านั้นเป็นการบอกจำนวนโปรตอนนะคะซึ่งเจ้าโปรตอนเนี่ยเขาจะเป็นเอกลักษณ์ประจำธาตุแต่ละตัว
หมายความว่ายังไงให้น้องคิดถึงว่าตอนนี้น้องกำลังเรียนอยู่ในห้องเรียนนะแล้วเขาก็จะมีเลขที่ประจำตัวของนักเรียนแต่ละคนถูกไหมเช่นในห้องนี้มี30คนน้องอาจจะเลขที่10แสดงว่าตอนนี้ถ้าคุณครูบอกว่าเลขที่10ลุกขึ้นมาตอบจะต้องหมายถึงน้องคนเดียวเท่านั้นแต่ถ้าเป็นเลขที่9เลขที่11เลขที่12จะหมายถึงเพื่อนน้องแล้วเช่นเดียวกันถ้าบอกว่าโปรตอนเท่ากับ11จะต้องหมายถึงโซเดียมคนเดียวเท่านั้นถ้าโปรตอนเปลี่ยนเช่นเป็นโปรตอน12 13 14ก็จะหมายถึงธาตุอื่นๆที่ไม่ใช่โซเดียมเพราะฉะนั้นโปรตอนเนี่ยจะเป็นค่าเอกลักษณ์นะคะเป็นค่าเฉพาะตัวของแต่ละธาตุเมื่อไหร่ก็ตามที่โปรตอนเปลี่ยนธาตุจะเปลี่ยนทันทีนะคะธาตุจะเปลี่ยนทันทีคราวนี้เลขข้างล่างเราได้แล้วว่าเขาคือโปรตอนนะคะคราวนี้มาดูเลขข้างบนบ้างเลขข้างบนเนี่ยนะคะเลขข้างบนเราจะเรียกเขาว่า atomic mass นะคะ atomic mass ตามชื่อเลยเป็นมวลอะตอมนะคะเป็นมวลอะตอมเป็นน้ำหนักนั่นเองของอะตอมนั้นๆนะตรงนี้ก็จะกลายเป็นโปรตอนรวมกับนิวตรอนนะคะเลขข้างบนจะเป็นโปรตอนรวมกับนิวตรอนแสดงว่าตอนนี้นะคะถ้าเราอยากรู้โปรตอนโอเคละเราสามารถดูเลขข้างล่างได้เลยอย่างกรณีนี้โซเดียมโปรตอนก็คือ11ได้เลยนะถ้าเราอยากรู้นิวตรอนเราก็แค่เอาเลขที่อยู่ข้างบนไปลบกับเลขที่อยู่ข้างล่างถูกไหมข้างบนคือโปรตอนรวมกับนิวตรอนข้างล่างคือโปรตอนเพราะฉะนั้นนิวตรอนในที่นี้ก็คือ23ลบ11เท่ากับ12ได้เลยนะคะตอนนี้เราทราบอนุภาค2ชนิดแล้วนะก็คือโปรตอนและนิวตรอนอนุภาคถัดไปนะคะก็คืออิเล็กตรอนคำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอิเล็กตรอนอยู่ตรงไหนในเมื่อเลขมันบอกทุกอย่างแล้วนะคะอิเล็กตรอนนะคะอิเล็กตรอนเนี่ยให้เราดูที่ประจุตรงซ้ายมือตรงนี้เลยค่ะลูกตรงซ้ายมือนะในกรณีที่ธาตุชนิดนั้นๆเขาเป็นกลางทางไฟฟ้านะคะในกรณีที่ธาตุชนิดนั้นเขาเป็นกลางทางไฟฟ้าโปรตอนกับอิเล็กตรอนจะเท่ากันทันทีนะโปรตอนกับอิเล็กตรอนจะเท่ากันทันทีเพราะว่าพี่ถือว่าโปรตอนเช่นโปรตอนเป็นประจุบวกแบบนี้เนาะกับอิเล็กตรอนที่เป็นประจุลบเขาจะหักล้างกันหมดนะเขาจะหักล้างกันหมดเลยนะคะก็เลยกลายเป็นศูนย์กลายเป็นกลางทางไฟฟ้าแต่ถ้ากรณีที่โปรตอนหรืออิเล็กตรอนเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งที่มันมากกว่ากันมันจะแสดงประจุไฟฟ้าขึ้นมาทันทีซึ่งน้องๆน่าจะเคยเห็นเช่นตรงนี้เป็นบวก1นะคะหรือบางตัวจะเป็นบวก2บวก3ลบ1ลบ2ลบ3มีมากมายเลยนะคะอย่างในกรณีนี้สมมติพี่นิ้งบอกว่าพี่นิ้งมีโซเดียมนะคะ11 23และเป็นบวก1นะและเป็นบวก1ถ้าเป็นเจ้าตัวข้างบนเนี่ยที่ไม่มีอะไรเลยแบบนี้เป็นกลางถูกไหมแปลว่าตรงนี้เราสามารถบอกได้เลยว่าอิเล็กตรอนคือ11เท่ากับโปรตอนเท่ากันนะคะเท่ากันแต่ถ้าเป็นในกรณีข้างล่างแบบนี้โอเคโปรตอนคือ11นะคะโปรตอนคือ11นิวตรอนนะคะยังเป็น23ลบ11เท่ากับ12แต่ตรงนี้มีประจุบวกโผล่ขึ้นมาโปรตอนอิเล็กตรอนไม่เท่ากันอีกต่อไปนะคะไม่เท่ากันอีกต่อไปเมื่อไหร่ก็ตามที่แสดงความเป็นบวกขึ้นมาแปลว่าบวกเด่นบวกเด่นแปลว่าโปรตอนต้องเด่นกว่าอิเล็กตรอนนะอีกรอบนะคะลูกเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นประจุบวกขึ้นมานะคะประจุบวกขึ้นมาแปลว่าบวกเด่นแปลว่าโปรตอนจะต้องมากกว่าอิเล็กตรอนคราวนี้เขาบอกแล้วว่ามันเป็นบวก1บวก1แปลว่าโปรตอนต้องเยอะกว่าอิเล็กตรอน1ตัวนั่นเองเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เราจะได้ว่าอิเล็กตรอนน้อยกว่าโปรตอน1ตัวอิเล็กตรอนเลยเหลือแค่10เดี๋ยวพี่วาดรูปให้ดูนะเช่นตอนแรกสมมตินะมี3เท่ากันนะคะมี3เท่ากันอยู่ดีๆพี่นิ้งไปดึงอิเล็กตรอนออกไป1ตัวฟึบนะคะออกไปเลยแบบนี้กลายเป็นว่าตรงเนี้ยประจุบวกตรงเนี้ยมันก็เลยเด่นขึ้นมาตัวหนึ่งเห็นไหมตัวเนี้ยเขาจะเกินหน้าเกินตาประจุลบออกมามันเลยเป็นที่มาของประจุบวกตัวนี้นั่นเองนะคะโอเคเนาะเช่นเดียวกันกรณีกลับกัน
ในกรณีที่มันเป็นประจุลบบ้างนะฮะในกรณีที่เป็นประจุลบบ้างสำหรับเจ้าประจุลบนะคะลูกมันก็จะต้องมีประจุลบหรืออิเล็กตรอนเนี่ยเด่นกว่าโปรตอนถูกไหมยกตัวอย่างเช่นพี่นิ้งมี S ย่อมาจากซัลเฟอร์หรือกรัมฐานนั่นเองนะคะซัลเฟอร์16 32 2ลบนะโปรตอนแน่นอนว่าต้องเท่ากับ16นิวตรอนคือ32ลบ16เท่ากับ16นะคะเท่ากับ16และอิเล็กตรอนในที่นี้อย่างที่บอกเนื่องจากประจุเขาเนี่ยมันเด่นขึ้นมา2นะคะเนี่ยประจุมันเด่นขึ้นมาเป็น-2ไม่ใช่2นะ-2นะแสดงว่าตรงเนี้ยลบต้องเด่นกว่าบวกนะคะประจุลบแสดงว่าอิเล็กตรอนต้องมากกว่าโปรตอนและเป็น2ลบเลยต้องมากกว่าอยู่2ตัวนะคะเพราะฉะนั้นโปรตอนมี16อิเล็กตรอนในที่นี้เลยต้องเป็น18นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูสัญลักษณ์ธาตุซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้ดูในตารางธาตุได้เลยไม่ว่าจะอยู่ม.ต้นหรือม.ปลายยังไงก็ต้องดูตารางธาตุนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเพิ่มเติมให้ดูนะยกตัวอย่างเช่นคาร์บอน12.6นะคะ12.6กรณีนี้เราก็จะบอกได้ทันทีว่าอ๋อเลขข้างล่างคือโปรตอนถูกไหมโปรตอนในที่นี้ก็จะเท่ากับ6นะคะโปรตอนก็จะเท่ากับ6ถัดมาประจุตรงนี้ไม่ได้แสดงค่าอะไรเลยนะคะแสดงว่าประจุตรงนี้ต้องเป็น0โปรตอนกับอิเล็กตรอนเลยต้องเท่ากันเลยเป็น6เท่ากันนะคะเลยเป็น6เท่ากันถัดมาคือนิวตรอนนะคะนิวตรอนเนี่ยให้เอาเลขที่อยู่ด้านบนก็คือ12ลบเลขที่อยู่ด้านล่างก็คือ6เขาก็เลยมี6เช่นกันกรณีนี้โปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอน6หมดเลยนะคะคราวนี้มาดูทางขวามือบ้างตัวขวามือน้องจะเห็นว่าอุ๊ยตัวนี้มีประจุลบโผล่ขึ้นมานะมีประจุลบโผล่ขึ้นมาก่อนอื่นเลยโปรตอนยังคงเท่าเดิมเป็น6นะคะนิวตรอนดูที่นิวตรอนก่อนนะคือ12ลบ6ก็เลยได้เท่ากับ6ก็คือตัวนี้นะคะนิวตรอนคือบนลบล่างจำไว้เลยนะนิวตรอนคือบนลบล่างแต่ในกรณีที่เป็นอิเล็กตรอนกรณีนี้นะคะเราจะเห็นว่าเฮ้ยประจุมันคือ-4แปลว่าอะไรแปลว่าอิเล็กตรอนต้องเด่นกว่าโปรตอน4ตัวอิเล็กตรอนต้องมากกว่าโปรตอน4ตัวมันเลยเป็น6บวก4นะคะ6บวก4เท่ากับ10อนุภาคนั่นเองนะคะโอเคนะเรื่องสัญลักษณ์ธาตุไม่ยากไปดูในตารางให้ดีๆนะคะถัดมาหัวข้อถัดไปนะคะคราวนี้ในตารางธาตุเนี่ยปัจจุบันน้องๆก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันก็จะค้นพบแบบเยอะแยะมากมายเกิน100ธาตุแล้วถูกไหมเช่นสมมติว่าเราดูไปที่ธาตุตัวแรกก็จะชื่อไฮโดรเจนเนาะถัดมาตัวที่2ฮีเลียมตัวที่3ลิเธียมแบบนี้ถัดไปเรื่อยๆจนถึงตัวที่100กว่าตอนนี้118ประมาณนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะมีชื่อบัญญัติไว้เรียบร้อยแล้วเนาะคราวนี้เอาใหม่สมมติว่าน้องๆบอกว่าน้องๆเดินไปอยู่ดีๆไปขุดแร่นู่นนั่นนี่แล้วปรากฏว่าอุ๊ยเจอธาตุใหม่โผล่ขึ้นมาเราจะตั้งชื่อธาตุเหล่านั้นว่าอะไรบ้างนะคะเราจะตั้งชื่อธาตุอย่างนั้นว่ายังไงคือมันจะเป็นแค่ชื่อชั่วคราวเท่านั้นนะก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นชื่อจริงเขาเนาะถ้าเราลองสังเกตในตารางธาตุนะมันจะมีชื่อธาตุมากมายเลยที่เขาสามารถบอกที่มาได้ยกตัวอย่างเช่นอินเดียมอินเดียมน่าจะมาจากไหนคะลูกอินเดียมน่าจะต้องมาจากอินเดียอะไรแบบนี้เป็นต้นอันนี้คือชื่อตอนหลังที่เขามาตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นไอ้คำว่าอินเดียมเนี่ยเขาก็จะมีชื่อที่เรียกชั่วคราวก่อนซึ่งไอ้เจ้าชื่อที่เรียกชั่วคราวเนี่ยเราจะเรียกตามระบบที่ชื่อว่า IUPAC นะคะ IUPAC อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับองค์กรเกี่ยวกับเคมีระดับสากลของโลกนะซึ่งเจ้า IUPAC เนี่ยองค์กรเนี่ยเขาก็ได้บัญญัติว่าเวลาที่เราจะเรียกชื่อธาตุที่ค้นพบใหม่เราจะเรียกตามเลขอะตอมที่ค้นพบโดยมีข้อแม้ว่าเลขอะตอมที่เราค้นพบเนี่ยต้องเกิน100นะไม่เกินไม่ได้ต้องเกินแต่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเพราะว่าตอนนี้ตารางธาตุเนี่ย1จนถึง100เต็มหมดแล้วโดนจับจองหมดแล้วไม่มีทางที่เราจะให้มันเป็นธาตุใหม่ได้แล้วถ้าค้นพบตอนนี้น่าจะเป็น119 120 121แบบนี้ขึ้นไปแล้วนะคะคราวนี้เราลองมาดูตัวเลขกันว่า
เราเรียกว่าอะไรบ้างตัวเลขนะคะจะมีตั้งแต่0จนถึง9ก็คือเป็นเลขตัวเดียวทั้งหมดเนาะจะเป็นตัวเลขตัวเดียวทั้งหมดแล้วเวลาที่เราเรียกเนี่ยเราก็จะเรียงตามตัวเลขของเขาได้เลยนะคะมาดูที่0กัน0นะคะลูก0เราจะเรียกเขาว่า nil นะคะ nil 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 นะคะ1คืออุ่น0กับ1เนี่ยพี่คิดว่าเป็นอะไรที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูน้องๆสักเท่าไหร่นะคะน้องๆอาจจะต้องจำ2ตัวนี้ดีๆนะ0นิว1อุ่น0นิว1อุ่นนะคะคราวนี้2 3 4โฟกัสเข้าไป2 3และ4มันเป็นรากศัพท์ของตัวเลขนั้นๆเลยเช่น2เนี่ยเราจะเรียกเขาว่าไบถ้าน้องๆจำไม่ได้ให้น้องๆคิดว่าเฮ้ยไบโพล่าอย่างเงี้ยไบโพล่าแปลว่าอะไร2บุคลิกใช่ไหมคะนี่ไงมันมีรากศัพท์คำว่า2นะคะเพราะฉะนั้นไบแปลว่า2นะถัดมาไตรนะคะจะเป็นรากศัพท์ของเลข3เนาะทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยเช่นไตรภพไตรภูมิ triangle ถูกไหมเป็นรากศัพท์ของเลข3 4ก็เช่นเดียวกัน4ใช้คำว่า quaternary quadruple ทั้งหลายเหล่านี้คือเลข4นะคะคือเลข4คราวนี้เราลองมาดูที่5 6 7 8 9บ้างพี่หนิงจะให้น้องดูตรงนี้ก่อนนะ5กับ6ให้น้องคิดถึง5เหลี่ยม6เหลี่ยม5เหลี่ยมเรียกว่าอะไร5เหลี่ยมเรียกว่าเพนทากอนถูกไหมคะ5เหลี่ยมเรียกว่าเพนทากอนเช่นเดียวกันตรงนี้ก็จะเป็นเพนแปลว่า5นะคะถัดมา6เหลี่ยมเรียกว่าเฮกซากอนถูกไหมคะตรงนี้6ก็เลยเป็นเฮก7กับ8เนี่ยเขามีตำนานเล่ามาเนาะ7กับ8เขาจะมีตำนานเล่ามาในสมัยก่อนนะคะในยุคกรีกโรมันเลยนะเขาจะให้เดือน1ของปีนั้นน่ะปีใหม่นะเริ่มนับจากเดือนมีนาคมจะไม่ใช่มกราคมแบบปัจจุบันนะคะเพราะเขาถือว่าจะเป็นเดือนที่ผ่านหน้าหนาวหน้าอะไรหน้าหนาวมาแล้วใช่ไหมนะแล้วก็จะเป็นเดือนที่สามารถแบบว่าเริ่มมีผลผลิตเก็บเกี่ยวได้เขาก็เลยถือว่าเป็นเดือนที่แบบว่ามีฤกษ์มีชัยประจำปีเขาจะให้มีนาคมหรือมาร์ชเนี่ยเป็นเดือนแรกของปีเพราะฉะนั้นสมมตินะพี่นิ้งเรียงจากมาร์ชมาเอพริลใช่ไหมคะเมย์จูนJuly August ถูกไหม September และ October ถ้า March เป็นเดือนที่1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8เด็กๆจะเห็นว่าเดือนที่7เนี่ยจะกลายเป็น September ใช่ปะเนี่ยมันเลยเป็นที่มาของ SEPT โอเคไหม Sep เลยเป็นเลข7นั่นเองและเช่นเดียวกันOCT October แต่สมัยก่อนเขาจะถือว่าเป็นเลข8นั่นเองหรือเราอาจจะจำง่ายๆก็ได้ว่า Octopus ปลาหมึกเนี่ยมี8หนวดแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะและเลขสุดท้ายนะคะที่เด็กๆต้องจำก็คือเลข9ตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชื่อมันค่อนข้างแปลกนะคะก็คือ ENN N นั่นเองนะคะ ENNสรุปจริงๆแล้วตัวที่มันค่อนข้างแปลกจะมีอยู่3ตัวเท่านั้นเนาะในบรรดา10ตัวมีอยู่แค่3ตัวเท่านั้น1ก็คือ0อ่านว่า nil นะคะ1อ่านว่าอุ่นและ9อ่านว่า n นั่นเองนะคะถัดมาเราไปดูวิธีเรียกกันนิดนึงว่าเวลาที่เราจะเอาเลขเหล่านี้นะคะมาประกอบกลายเป็นชื่อชั่วคราวของธาตุใหม่เราจะมีหลักการในการเรียกอย่างไรบ้างนะคะมาดูข้างล่างพร้อมกันคราวนี้ยกตัวอย่างเช่นพี่นิ้งบอกว่าพี่นิ้งมีธาตุชนิดหนึ่งค้นพบใหม่เป็น125นะคะก็คือเป็น x แล้วเป็น x 125พี่อยากรู้ว่าธาตุเนี้ยเรียกชื่อยังไงนะพี่อยากรู้ว่าธาตุเนี้ยเรียกชื่อยังไง1ค่ะลูก1จำได้ไหม1ก็คืออุ่นตัวแรกเป็น capital letter นะคะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เท่านั้นห้ามพิมพ์เล็กถือว่าผิดทันทีต้องพิมพ์ใหญ่นะคะถัดมาตัวที่2คือเลข2คืออะไรนะ2คือใบถูกไหมคะ2คือใบนะและ5ก็คือเพนนะคะ5ก็คือเพนคราวนี้เวลาที่เราเรียกเลขอะตอมเขาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราอยากให้มันดูเป็นธาตุนะอยากให้มันดูเป็นธาตุให้เราเติมคำว่าเอี่ยมเข้าไป
เติมคำว่าเอี่ยมเข้าไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น IUM อ่านชื่ออีกรอบหนึ่งอุ่นไบเพนเทียมอุ่นไบเพนเทียมคือชื่อชั่วคราวนะคะของธาตุ x 125ประมาณนี้เนาะแต่ทุกๆอย่างบนโลกใบนี้มักจะมีข้อแม้อยู่เสมอนะคะมันจะมีกฎเกณฑ์นิดหนึ่งอันแรกเลยนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ธาตุที่เราค้นพบใหม่เนี่ยมันลงท้ายด้วยเลข2หรือ3ในเด็กจะเห็นว่าทุกๆครั้งที่ลงท้ายด้วย2หรือ3เนี่ยมันจะลงท้ายด้วย I ถูกไหมแล้วถ้าเราลงท้ายด้วย I แล้วยังไปเติมคำว่าเอี่ยมมันจะกลายเป็นแบบนี้เช่นตัวนี้102อุ่นนิวไบเอี่ยมเป็น BIIUM อันนี้มันก็จะดูเป็นภาษาที่ค่อนข้างจะขี้ขวดโนเนไปนิดนึงถูกไหมคะเด็กๆเพราะฉะนั้นเพื่อเพิ่มความเป็นทางการนะคะทุกๆครั้งที่ลงท้ายด้วยคำว่า by หรือไตรให้เราตัด I ทิ้ง1ตัวจากตรงนี้ BIIUM นะก็จะกลายเป็น BIUM อุ่นนิวเบียมนะคะอุ่นนิวเบียมเช่นเดียวกันอย่างตรงนี้1031ก็คืออุ่นนะคะ0นะคะก็คือนิวและ3ก็คือไตรถูกไหมคะคราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราเติมเอี่ยมอะไรมันก็จะเป็น TRIIUM ดูแล้วไม่ทางการเขาจึงตัด I ทิ้ง1ตัวกลายเป็นอุ่นนิวไตรเอี่ยมก็เป็นเทรียมเลยนะคะอุ่นนิวเทรียมกฎอีกข้อหนึ่งก็คือในกรณีที่เลข9นะเลข9ตามด้วย0นะคะ9เนี่ยมันจะเป็น ENN และ0มันจะเป็น NIL ถูกไหมคะ ENN และ NIL เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้า9ต่อด้วย0มันจะกลายเป็น Triple N ค่ะลูกมันจะกลายเป็น N 3ตัวซึ่ง n มันเยอะเกินไปนะคะทาง IUPAC เขาก็เลยบอกว่าในกรณีนี้9ติดกับ0ให้ตัด n ทิ้ง1ตัวนะคะให้ตัด n ทิ้ง1ตัวให้เหลือแค่2ตัวพอกลายเป็น ENNIL นะคะอย่างกรณีนี้190เนาะ1ก็คืออุ่นนะคะเนี่ย1ก็คืออุ่น9ติดกับ0ก็เลยเป็น ENNIL N newเลี่ยมอย่าลืมเติมคำว่าเอี่ยมลงไปท้ายสุดแบบนี้นะคะและในกรณีที่เราเนี่ยต้องการเขียนเป็นตัวย่อนะเป็นตัวย่อนะสมมติใครบอกว่าขี้เกียจเขียนชื่อเต็มอะค่ะพี่นิ้งชื่อยาวมากเลยเราสามารถเขียนตัวย่อได้ไหมได้นะคะยกตัวอย่างเช่น114ตรงนี้นะคะ1ก็คืออุ่น1ตัวที่2ก็คืออุ่น4ก็คือควอตตรงนี้แก้จาก A เป็น U นะคะแก้จาก A เป็น U ให้พี่นิ้งนิดหนึ่งอุ่นควอตเดียมถูกไหมเราก็เอาตัวแรกของแต่ละตัวนะตัวแรกคือ U U มาย่อตัวแรกของตัวที่2ก็คือ U เช่นกันเอามาย่อและตัวสุดท้ายคือ Q ก็เอามาย่อโดยมีข้อแม้เหมือนเดิมคือตัวแรกต้องเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะตัวแรกต้องเป็นพิมพ์ใหญ่นะเราลองไปย่อตัวอื่นข้างบนกันเช่นตรงนี้คือ125ใช่ไหมคะ125มีตัวแรกก็คือ U นะคะตัวแรกก็คือ U ตัวที่2ก็คือ B นะคะตัวที่5ก็คือ P เนี่ย UBT แบบนี้ได้เลยนะคะ UBT ได้เลยถัดมา102ก็จะกลายเป็น UNB 103ก็จะเป็น UNT นะคะตรงนี้190ค่ะลูก190ก็จะเป็น UEN นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักการเรียกชื่อใหม่ก่อนที่เขาจะเอาไปบัญญัติเป็นชื่อจริงนั่นเองนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนิดนึงนะคะปิดท้ายกันนะคะเด็กๆคราวนี้ถ้าน้องๆดูคลิปนี้อยากให้น้องๆลองสต็อปและทำเองก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูเฉลยพร้อมกันแต่พี่นิ้งจะขอรันคลิปต่อไปเลยเนาะเด็กๆทำเองก่อนนะคะแล้วค่อยมาเช็คกันนะกดสต็อปไว้ก่อนได้เลยนะคะ
ราวนี้เราลองมาดูข้อ1เป็นตัวอย่างกันอย่างข้อ1ตรงเนี้ย118นะคะ118เนี่ย1ก็คืออุ่นถูกไหมคะอุ่น1อีกตัวก็คืออุ่น8ก็คือออกนะคะออกแล้วก็เติมท้ายด้วยเอี่ยมอุ่นออกเทียมถูกไหมคะตัวย่อของเขาก็จะเป็นตัวแรก u ตัวที่2ก็ยังคงเป็น u ตัวที่3ก็เป็น o นะคะ u o นั่นเองลองมาดูข้อ2พร้อมกันต้องการแค่ตัวย่อตัวเดียว119เด็กๆจะเห็นว่ามันเป็นอุ่นและ9คือ n ถูกไหมคะแล้วก็เนียมตัวย่อจึงเป็น u e นั่นเองนะคะ u e อุ่น n เนียมนะคะอุ่น n เนียมถัดมา113นะคะ113อย่าลืมนะว่าทุกๆครั้งที่เป็นเลข3ลงท้ายอย่าลืมตัด i ทิ้ง1ตัวนะคะเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นเลข3ลงท้ายตัวนี้ก็จะกลายเป็นอุ่นนะคะอุ่นไตรตัด i ทิ้ง1ตัวเติม ได้เลยอุ่นเทียมนะคะอุ่นเทียม u t นะคะ u t ข้อ4นะคะข้อ4 unq นะเราต้องดูแล้วว่า u ย่อมาจากอะไร u ย่อมาจากอุ่นถูกไหมคะ n ย่อมาจาก new นะ n ย่อมาจาก new และ q ย่อมาจาก quart เติม ium อุ่น new quart เดียมนะฮะตรงนี้ก็จะกลายเป็น104นั่นเอง104ถัดมานะคะ u p u ยังคงเหมือนเดิม u ย่อมาจากอุ่นนะคะอุ่น p คือ pen ก็คือ5ถูกไหมคะ pen ก็คือ5 p e n t pen นะคะ p e n t pen และ u อีกตัวหนึ่งก็คืออุ่นเช่นกันแล้วเติม ium นะคะอุ่น pen อุ่นเนียมนะฮะอุ่น pen อุ่นเนียมตรงนี้จะกลายเป็น151นะคะ151และสุดท้ายนะคะอุ่นออกเฮกเซียมนะคะ un อุ่นก็คือ1เขียนตัวเลขก่อนได้เลยออกอย่างที่บอกออกคล้ายๆกับออกโทพุสมี8หนวดนะคะตรงนี้ต้องเป็นเลข8นะคะตรงนี้ต้องเป็นเลข8เฮกซากอนต้องเป็นเลข6นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะย่อเป็น u o h นั่นเองสรุปทวนอีกรอบนะลูกขอย้อนกลับไปหน้าที่แล้วนะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะว่าตัวเลข1จนถึง9ต้องท่องให้ได้นะ new un by tai quart นะคะ pen hex set of n นะแล้วก็อย่าลืมกดตรงนี้ด้วยว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเป็น2และ3ลงท้ายตัด i ทิ้ง1ตัวนะคะเป็น9ติดกับ0ตัด n ทิ้ง1ตัวเนาะที่เหลือก็เลขตามปกติและอย่าลืมเติมคำว่าเอี่ยมด้วยนั่นเองนะคะโอเคเนาะตัวนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะคะที่สามารถใช้ได้ทั้งม.ต้นและม.ปลายเลยเนาะเพราะว่าน้องๆเนี่ยยังไงก็ต้องดูตารางธาตุเนาะแล้วก็ต้องมีการเรียกชื่อใหม่นะคะก็ขอให้น้องๆทุกคนเรียนเคมีอย่างมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จได้คะแนนวิชาเคมีดีๆนะคะพี่นิ้งขอตัวก่อนนะบ๊ายบาย